กรรมติดจรวดคนโกหกหลอกลวงชอบเอาเปรียบผู้อื่นสุดท้ายชีวิตพังสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมวันนี้ทำดีทุกวันในตอนนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องเล่าอิงธรรมะซึ่งแต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นคติสอนใจและเป็นอุทาหรณ์ตามหลักกฎแห่งกรรมค่ะขอเรียนย้ำนะคะว่าตัวละครและเหตุการณ์ในเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติแต่เนื้อหาคือภาพสะท้อนของผลกรรมที่เที่ยงตรงซึ่งเกิดขึ้นได้จริงกับการกระทำของมนุษย์ทุกคนค่ะวันนี้เราอยากจะชวนทุกท่านมาตั้งคำถามตรงๆกับตัวเองค่ะว่าคำโกหกเพียงคำเดียวที่เราใช้เพื่อเอาตัวรอดแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั้นท้ายที่สุดแล้วเราต้องจ่ายราคาของมันไปเท่าไหร่ในชีวิตระยะยาวและที่น่าคิดกว่านั้นก็คือเราหนีจากผลกรรมของการโกหกนั้นได้จริงหรือไม่หลายคนอาจเคยสังเกตและตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่จริงใจการหลอกลวงและการเอาเปรียบคนอื่นสุดท้ายแล้วชีวิตของพวกเขาจึงจบลงด้วยความวุ่นวายความโดดเดี่ยวและมีแต่ความทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัสคำตอบของเรื่องนี้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่โชคไม่ดีหรือเป็นผลของกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงกันแน่เพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนเราจะมาติดตามเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าแพรเธอเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความไม่จริงใจการโกหกหลอกลวงและการเอาเปรียบผู้อื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนนำพาชีวิตของตัวเองไปสู่จุดที่เรียกว่าจุดจบอันพังพินาศมาร่วมถอดบทเรียนอันเจ็บปวดจากชีวิตของเธอไปพร้อมกันค่ะแพรเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาดีแต่ทว่าเธอเลือกใช้ความสวยงามภายนอกนั้นเป็นเพียงเครื่องมือในการแสวงหาความสุขสบายส่วนตัวโดยปราศจากความรับผิดชอบใดๆในชีวิตเพราะแพรมีนิสัยขี้เกียจสันหลังยาวไม่ชอบทำงานหนักและเชื่อว่าเธอเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตสบายๆที่ผู้อื่นต้องมาปรนเปรอเธอด้วยทัศนคติที่บิดเบี้ยวเช่นนี้เองชีวิตของเธอจึงวนเวียนอยู่กับการหลอกล่อและเอาเปรียบคนอื่นอยู่เสมอในก้าวแรกเธอเริ่มจากการยืมเงินเพื่อนฝูงแล้วหาทางบ่ายเบี่ยงไม่คืนเมื่อการโกหกและหลอกลวงได้ผลความกล้าได้กล้าเสียในทางที่ผิดก็เพิ่มขึ้นจากนั้นเธอกล้าที่จะขโมยเงินพ่อแม่ซึ่งเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ท่านเก็บไว้ใช้ในยามชราและต่อมาเธอก็ทำลายความเชื่อใจของทุกคนที่เข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะการคบผู้ชายหลายคนพร้อมกันเพื่อหวังเงินมาปรนเปรอความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการผิดศีลข้อใหญ่ถึง2ข้อหลักคือมุสาวาทและอทินนาทานเพราะดังที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ไม่ละอายต่อการพูดเท็จไม่มีบาปกรรมอะไรที่จะทำไม่ได้เมื่อใดที่จิตใจด้านชาจากการโกหกอย่างต่อเนื่องความละอายที่จะทำชั่วอื่นๆจึงค่อยๆหายไปจากชีวิตของเธอเปิดช่องให้ความชั่วร้ายอื่นๆเข้ามาแทนที่ได้อย่างง่ายดายแต่กฎแห่งกรรมนั้นไม่เคยรอช้าและมันเริ่มทำงานอย่างรุนแรงและรวดเร็วตามการสะสมของหนี้กรรมที่เธอสร้างขึ้นเองประการแรกคือผลกรรมที่ทำกับครอบครัวเริ่มส่งผลในทันทีพ่อแม่ที่ยากจนอยู่แล้วกลับต้องเดือดร้อนหนักกว่าเดิมเป็นเท่าทวีเพราะพวกท่านต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่แพรก่อไว้จากการยืมเงินคนอื่นไปทั่วอย่างไม่มีสติดังนั้นแล้วแทนที่ลูกจะดูแลพ่อแม่ในวัยชรากลับกลายเป็นว่าพ่อแม่ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อแบกรับหนี้ที่ลูกสาวสร้างไว้ด้วยความรักและความอับอายต่อเนื่องกันมาเมื่อความจริงถูกเปิดเผยเพื่อนฝูงและคนรักต่างจับได้ในที่สุดความเชื่อใจของทุกคนถูกทำลายจนหมดสิ้นความสัมพันธ์ทั้งหมดจึงถูกตัดขาดสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือเพื่อนฝูงที่ถูกเธอโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อยืมเงินไปใช้ส่วนตัวต่างก็สาปแช่งเธอด้วยความเจ็บแค้นและผิดหวังในตัวเธอจนถึงที่สุดทำให้ชื่อเสียงของแพรปุ่นปี้ไม่มีชิ้นดีเมื่อถูกตามทวงหนี้อย่างหนักและจนมุมแพรเลือกที่จะหนีปัญหาทิ้งหนี้สินและภาระทั้งหมดไว้ให้พ่อแม่รับผิดชอบแทนเธอหนีออกจากบ้านไปอย่างไม่เหลียวแลแม้ในใจจะมีความสำนึกผิดและอยากกลับไปขอขมาแต่เพราะความอับอายต่อเพื่อนที่ถูกโกงและความหวาดกลัวต่อคำติฉินและคำสาปแช่งของชาวบ้าน
ทำให้เธอไม่กล้ากลับไปเธอต้องระเหเร่ร่อนไร้บ้านไร้ที่พึ่งในที่สุดด้วยความสิ้นหวังเธอจึงตัดสินใจไปอาศัยอยู่กับผู้ชายที่ติดยาเสพติดซึ่งนำพาชีวิตของเธอเข้าสู่วงจรที่มืดมิดและอันตรายยิ่งกว่าเดิมและในที่สุดผลจากการใช้ชีวิตอย่างประมาทมีคู่นอนหลายคนอันเป็นการประพฤติผิดในกามก็ทำให้เธอติดโรคติดต่อร้ายแรงที่กัดกินร่างกายและชีวิตของเธออย่างรุนแรงและรวดเร็วเมื่อถึงจุดนี้แพรที่เคยมีรูปร่างหน้าตาดีกลับใช้ชีวิตในสภาพที่ผอมโซหนังหุ้มกระดูกใบหน้าที่เคยสวยงามบัดนี้ซูบตอบและหมองคล้ำจนแทบไม่เหลือเขาเดิมเมื่อผู้ชายที่เคยใช้ประโยชน์จากเธอมองเห็นสภาพที่ทรุดโทรมจนไม่เหลือราคาก็ทอดทิ้งเธอไปอย่างไร้เยื่อใยปล่อยให้เธอต้องนอนซมอยู่ตามลำพังในห้องเช่าสกปรกทรุดโทรมแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครเหลียวแลเธอไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีบ้านไม่มีแม้กระทั่งคนที่ยอมเข้าใกล้มีแต่ความโดดเดี่ยวความเจ็บปวดทั้งร่างกายที่รุมเร้าและความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจซึ่งเป็นผลพวงจากกรรมที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยมือตัวเองทั้งหมดโปรดเข้าใจว่าความทุกข์ทรมานที่แพรได้รับไม่ใช่การลงโทษจากอำนาจใดๆหากแต่เป็นเพียงผลสะท้อนจากการกระทำของเธอเองที่ส่งกลับมากรรมจากการโกหกหลอกลวงส่งผลให้เธอขาดความน่าเชื่อถือและถูกผู้คนทอดทิ้งอย่างเด็ดขาดกรรมจากการเอาเปรียบและขโมยส่งผลให้เธอต้องยากจนขัดสนและเป็นผู้ไร้บ้านกรรมจากการผิดศีลข้อ 3ส่งผลให้เธอเจ็บป่วยทางร่างกายและต้องอยู่กับความอับอายอย่างแสนสาหัสโปรดจำไว้ว่าวาจาสัตย์คือรากแก้วแห่งชีวิตที่มั่นคงการผิดศีลแม้เพียงข้อเดียวก็คือการเปิดช่องให้พายุแห่งกรรมเข้ามาทำลายชีวิตเราการหลีกหนีความจริงและการใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปแต่เป็นการสะสมหนี้กรรมที่จะตามมาทวงคืนอย่างสะสมและหนักหน่วงกว่าเดิมเมื่อเราได้ฟังเรื่องราวของแพรอย่างละเอียดแล้วอยากจะถามผู้ฟังทุกท่านค่ะว่าคุณเคยเจอคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่จริงใจโกหกหลอกลวงหรือเอาเปรียบคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวบ้างไหมคะและที่สำคัญที่สุดคุณมีวิธีรับมือกับคนประเภทนี้อย่างไรคุณเลือกที่จะตัดขาดอย่างเด็ดขาดหรือใช้ความเมตตาเพื่อเตือนสติเขาเข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์และข้อคิดของคุณกับเราได้ค่ะเพื่อให้เรื่องราวของคุณเป็นบทเรียนและแสงสว่างให้กับผู้ฟังท่านอื่นๆเพราะบางครั้งการเรียนรู้จากจุดจบของผู้อื่นก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสติและปัญญาในชีวิตของเราเองขอบคุณสำหรับการรับฟังแล้วพบกันใหม่พร้อมกับแง่คิดดีๆในตอนหน้าขอให้ทำวันนี้เป็นธรรมดีทุกวันในชีวิตของคุณนะคะสวัสดีค่ะ